นุ่มดูสิคะนุ่มแล้วก็สโลว์ไหมเอ่ยสวัสดีค่ะป้าเปิ้ลมาอีกแล้วนะคะวันนี้ป้าเปิ้ลมีสกูชชี่พวกเบเกอรี่อะค่ะนะคะอันนี้เป็นชิ้นแรกเลยชิ้นแรกก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะเดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะว่าจะลองบีบให้ดูว่าด้านในเป็นยังไงนี่เลยค่ะด้านรอบๆก็จะมีเป็นอย่างนี้นะคะมีผักเป็นแผ่นขนมปังนี่ด้านหลังเหมือนของจริงเลยค่ะแล้วลองบีบให้ดูนะคะนี่เป็นไงคะนุ่มมากเลยอะค่ะเนื้อเนียนมากเลยนี่เลยนะคะอันนี้ชิ้นแรกต่อไปเรามาดูอันนี้เลยค่ะอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรอะเมลอนหรือเปล่าคะนี่ชิ้นต่อไปเป็นอันนี้เลยนะคะนี่ด้านหน้าด้านข้างจะเป็นเหมือนผิวแบบกิ้วไม่ไหม้หน่อยอันนี้ด้านหลังสวยมากเลยอะค่ะนี่เลยค่ะความสโลว์นี่เลยค่ะสโลว์มากเลยขนมปังชิ้นที่สองเราก็ผ่านไปต่อไปเรามาดูชิ้นต่อไปกันเลยชิ้นต่อไปนะคะเป็นอันนี้เลยเป็นขนมปังนี่ขนมปังยาวหรือเปล่าคะแต่ถ้าภาษาของเบเกอรี่ขนมปังทั่วไปอันนี้ก็จะเรียกขนมปังฝรั่งเศสอะค่ะนี่นะคะลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้ยาวมากเลยนะคะเปรียบเทียบกับอันนี้จะยาวมากเลยเนี่ยค่ะด้านหน้าด้านหลังด้านข้างเห็นไหมคะแต่นุ่มเลยอะค่ะป้าเขาบอกว่ามันนุ่มมากเลยเนี่ยแต่ละจุดผิวเนียนมากเลยอะค่ะนุ่มดูสิคะนุ่มแล้วก็สโลว์ไหมเอ่ยนี่แน่เป็นไงคะสโลว์มากแล้วนุ่มมากเลยอันนี้เป็นอันที่ดีมากเลยอะค่ะนุ่มมือมากเลยค่ะทั้งหมดเป็นยังไงคะนุ่มสโลว์มากแค่ไหนกันเอ่ยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามป้าเปิ้ลรีวิวด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ